เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถ 3D พิมพ์บนรถได้ไหม สวัสดีครับโบกิติครับวันนี้นะครับผมได้รับ challenge จากทาง Toyota นะครับเพื่อมาท้าพิสูจน์ความนุ่มหนึบยึดเกาะถนนของ Superflex Suspension ใน Toyota Hilux Revo D Pre-Runner รุ่นนี้นะครับจนทำให้ผมสงสัยว่าผมสามารถปริ้น 3D บนรถในขณะที่มันเคลื่อนที่ได้ไหมโดยโมเดลที่เราจะเลือกพิมพ์เนี่ยนะครับเป็นโมเดลที่ผมใช้คำว่าดังระดับโลกแล้วกันเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก 3D Benchy ครับ 3D Benchy เนี่ยมันย่อมาจาก Benchmark นะคือคนที่เขาดีไซน์โมเดลเนี้ยเขากะให้เจ้าเรือเนี้ยเป็นเรือที่สามารถวัดได้เลยว่าเครื่องพิมพ์ของคุณน่ะพิมพ์ได้แม่นยำหรือเปล่าพอเราปริ้นเสร็จเนี่ยเราสามารถเอาไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดได้เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเอาตัวเลขที่เราวัดจากเรือ Benchy เนี้ยไปจูนเครื่องพิมพ์ให้มันพิมพ์ตรงได้แต่มันมีข้อเสียอย่างนึงที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ครับก็คือมันลอยน้ำไม่ได้หลายคนเจอปัญหานี้มากเพราะว่าพอเขาพิมพ์เสร็จเขาก็เอาไปลอยบนน้ำแล้วมันก็คว่ำเป็นเรือที่ลอยน้ำไม่ได้อารมณ์เหมือนรถที่ขับไม่ได้มันก็เลยมีคนหนึ่งนะครับชื่อว่า Van Dragon _ DE เขาสละเวลาชีวิตตัวเองสักหน่อยหนึ่งเพื่อแก้ปัญหานี้ดีกว่าเขาก็เลยออกแบบเรือลำนี้ใหม่หมดเลยเพื่อที่จะทำให้มันลอยน้ำได้จึงออกมาเป็นเรือเบนครับผมคือผมชอบเรือเบนมากนะเพราะว่ามันมีฟีเจอร์หลายอย่างที่เป็นแบบใหม่ขึ้นมาจากเรือเบนชี่อ่ะอย่างแรกเลยคือโครงเรือมันอาจจะไม่เหมือนกันนักแล้วก็ที่เพิ่มเติมมาคือเราจับด้านข้างของเรืออันนี้เป็นเทสที่ดีมากเลยนะเราจับเนี่ยเพราะว่าเราสามารถเช็ค stringing test ได้ว่าพลาสติกเราอ่ะมันออกมาสวยหรือเปล่าเวลาพิมพ์อะไรที่มันเล็กๆและที่สำคัญอันเนี้ยลอยน้ำได้เบนชี่มันจะหนักบนพอมันหนักบนปุ๊บมันจะคว่ำแต่อันเนี้ยผมว่ามันหนักล่างกับบนพอๆกันมันบาลานซ์กว่าวันนี้ด้วยความที่เราจะมาปริ้นบนรถกระบะเราก็ต้องอะไรที่มันไม่ธรรมดานะครับผมเลยจะปริ้นเรือลำนี้ขนาด 300% เพื่อดูว่ามันจะสามารถปริ้นสำเร็จไหมบนรถนะครับโอเคฮะตอนนี้เครื่องพิมพ์เครื่องนี้นะครับมันก็กำลังพิมพ์เบนชี่ปกติอยู่นี่แหละปัจจัยของการพิมพ์3มิตินะมันสำคัญมากว่าพื้นเนี่ยต้องนิ่งเรียบแล้วก็แรงสั่นสะเทือนน้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดมันเขย่ามากๆเนี่ยแรงสั่นมันอาจจะทำให้ปริ้นเนี่ยมันเฟลได้เจ๊งว่างั้นเถอะผมจะลองสมมุติฐานดูว่าถ้าผมใส่แรงสั่นสะเทือนเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับการพิมพ์ครั้งนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเป็นการทดสอบนะครับใส่แรงสั่นสะเทือนเข้าไปที่เครื่องพิมพ์ดูว่ามันจะเกิดการเฟลยังไงนะครับตื่นเต้นว่ะผมไม่เคยทุบเครื่องพิมพ์ตัวเองมาก่อน3 2 1อุ้ยผมว่าผมเคาะแรงไปอ่ะอุตส่าห์มือเบาๆแล้วนะเนี่ยชิปชัวร์ๆแล้วชิปแบบชัดเจนมากเลยเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ปรินเตอร์มันพิมพ์เฟลแล้วครับมันเกิดอาการเลเยอร์ชิปเรียบร้อยแล้วก็คือว่าเป็นอาการที่เครื่องพิมพ์ได้รับแรงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างทำให้มันมีการขยับไปอีกที่หนึ่งเราเลยจะสังเกตได้ว่าครึ่งเรือล่างเนี่ยมันพิมพ์ถูกต้องแต่ตั้งแต่ได้รับแรงสั่นสะเทือนเข้าไปเนี่ยมันขยับมาด้านซ้ายประมาณเซนหนึ่งเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือปริ้นเฟลให้เห็นเลยเจาะนี่อันนี้คือพิมพ์แบบสมบูรณ์อันนี้คือพิมพ์แบบโดนกระแทกแต่ว่าอันเนี้ยโดนกระแทกค่อนข้างแรงขนาดผมคิดว่าผมมือเบาแล้วนะครึ่งแรกมันเลยพิมพ์สวยเช่นเดียวกันระหว่างจุดที่โดนกระแทกไปจนเสร็จก็พิมพ์สวยเหมือนกันแต่ว่าทุกๆครั้งที่มันถูกแรงสั่นสะเทือนแรงๆเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะขยับได้ซึ่งในการทดลองของเราวันนี้ถ้าสมมติมันเฟลนะมันอาจจะไม่ได้ขยับแบบแรงขนาดนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขยับอยู่ดีเลเยอร์ก็จะชิฟถ้าเกิดแรงสั่นสะเทือนบนรถมันมากเกินไปโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับคือเราต้องติดตั้งเครื่องพิมพ์3มิติบนรถยนต์ก่อนใช่ไหมรถยนต์ที่เราใช้วันนี้นะครับก็คือ Toyota Hilux Revo D Pre-Runner นะครับรุ่นนี้เนี่ยห้องโดยสารเขากว้างขวางนั่งสบายมากเลยนะที่เยอะมากเพียงพอสำหรับวางเครื่องพิมพ์3มิติแน่นอนแล้วก็น่าจะมีพื้นที่สำหรับวางแบตเตอรี่ได้อีกเยอะเหมือนกันนะวันนี้เราจะเอาไปทั้งเครื่องพิมพ์ทั้งแบตเตอรี่ครบเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มการติดตั้งเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับการพิมพ์3มิติถ้าเกิดพื้นมันเอียงๆเนี่ยมันอาจจะพิมพ์เพี้ยนได้ด้วยความที่เบาะของรถมันไม่ใช่แบบตรง90องศาเราจะนั่งไม่สบายเราต้องแบบเอียงนิดนึงให้มันแบบว่าเป็นมุมตูดให้มันสบายพอดีผมก็เลยต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เอียงนะครับผมเลยไปประดิษฐ์สิ่งนี้มาครับสิ่งนี้คือแท่นไม้ที่มันมีไม้ฝั่งหนึ่งสั้นแล้วก็ไม้ฝั่งหนึ่งยาวเนี่ยอันนี้ผมใช้เวลาทำนานอยู่เหมือนกันนะนี่คือขนาดกับพื้นโลกแน่ๆเนี่ยจากเอียงขนาดนี้คือตรงเป๊ะเลยพร้อมที่จะวางเครื่องพิมพ์3มิตินะครับผมเซตอัพเครื่องพิมพ์เสร็จหมดละนี่นั่นหนามันน่าจะไม่หลุดออกไปจากรถ จะเห็นว่าเรือที่เราพิมพ์ไซส์ปกติของมัน 100% นะคือไซส์แค่นี้เองแต่ว่าพอเราอัพ 300% น่ะมันใหญ่แบบเกือบจะล้นเบสอยู่แล้วอะนะเต็มเลยผมก็จะเริ่มพิมพ์เลยนะครับไป
ตอนนี้มันกำลังวัดหัวตัวเองนะครับหลังจากนั้นก็ปรับอุณหภูมิทั้งเตียงแล้วก็หัวให้เหมาะสมเพื่อจะเริ่มพิมพ์นะครับเดี๋ยวเราจะพาเรือเบนเนี่ยกลับทะเลกันนะครับที่เราจะไปเนี่ยจุดหมายปลายทางอยู่ห่างออกไปประมาณ187กิโลเมตรครับโอเคเอาเดินทางกันเลยคุณเห็นแสงสีส้มนั่นไหมข้างๆอันเนี้ยมันเป็นระบบแบบช่วยเตือนเราเวลามีรถบางคันมันอยู่ในจุดบอดอะในจุดที่ถึงแม้กระจกมองไม่เห็นแต่ถ้ามีรถอะคนขับรถสามารถระวังตัวทันว่าอย่าหักไปนะไม่งั้นเดี๋ยวชนนะระบบนี้เขาเรียกว่าระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง BSM ครับผมมันแบบมันสั่นนะมันสั่นจากประสบการณ์การพิมพ์ทีดีมามีความกังวลไหมครับถนนแบบนี้นิดหน่อยครับนิดหน่อยคือพอเวลามันแบบมันสั่นมันโยกแรงๆอ่ะผมกลัวมันหลุดสเต็ปนะแต่ว่าจากที่ดูมันยังไม่หลุดก็ไปต่อหน่อยสะพานนี้จะไม่มีก็ไม่ได้นะสะพานหักเหมือนว่าเขาทำมาก่อนแล้วค่อยมาประกอบเป็นทีหลังนะว่าทำหน้างานไม่ได้อ่ะใหญ่จังวะสั่นแบบดูจากก้อนใหม่แกนมันหลุดเพื่ออะไรแกนที่มันลื่นมันหลุดเพราะว่าปกติผมไม่ได้ดีไซน์ให้มันอยู่บนรถยนต์ไงเห็นว่ามันเอียงแล้วแกนมันหลุดโอเคสวยวู้มันสามารถพิมพ์ต่อได้แล้วตอนนี้เราแอบจอดแป๊บนึงเพื่อซ่อมสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวไปกันชิคเกือบแล้วกู cancel no เกือบไปโดนปุ่ม cancel โดนปุ่มหัวแตะนิดนึงคือหยุดเลยอ่ะแล้วคือพิมพ์ต่อไม่ได้เลยไม่ได้เลยเจ๊งเลยมันคือ emergency stop ที่ผมเซตเอาไว้คือจะมาพลาดเพราะเรื่องแค่นี้ไม่ได้จากที่เคยลองขับกระบะมานะครับบอกเลยว่าคันนี้น่าจะนุ่มที่สุดแล้วแหละผมมีหลักฐานนะครับเนี่ยนี่คือเบสกิรตินะครับไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าถนนขรุขระนะสบายอัปเดตครับอัปเดตนะตอนนี้ผมปริ้นมา 52% แล้วครับดูทรงแล้วเรือก็ยังดูโอเคอยู่ในระหว่างทางก็เจอถนนขรุขระมากมายก็ลุ้นตลอดทางเลยว่าเฮ้ยได้ไม่ได้วันนี้โหดขึ้นเรื่อยมันคลื่นอ่ะอะไรไม่เขาไม่ทำทีละเลนวะมีคนหรือวัตถุหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเดินผ่านหรือรถยนต์ก็แล้วแต่นะมันจะมีเสียงแจ้งเตือนคือมันปลอดภัยมากมันทำให้เราแบบถอยไม่ชนนะครับอันนี้คือระบบ RCTA ของรถคันนี้ผมว่าระบบเนี้ยมันควรจะมีในกระบะทุกคันเลยนะมันทำให้การถอยเนี่ยมันง่ายดายมากเลยเห็นไหมเราเห็นรถทั้ง2คันใกล้มากๆเราก็ยังออกได้อย่างมั่นใจอ่ะอันนี้เป็นระบบ Panoramic View Monitor เป็นระบบที่สามารถช่วยให้เรามองเห็นได้รอบทิศทาง360องศาเลยขับฝ่าฝนฝ่าแดดมันมาไกลมากโอ้โหมาไกลดิจนตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะอยากให้เห็นว่าตอนนี้เราพิมพ์ใกล้เสร็จพอดีเลยครับกำลังแบบฟินิชชิ่งหลังคาแล้วเดี๋ยวเริ่มที่ห่วงยางกับปล่องควันก็จะเสร็จแล้วคือน้องเบนเนี่ยเขามีห่วงยางอยู่บนหัวด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นเบนชี่เนี่ยจะไม่มีห่วงยางอะไรบนหัวถึงแล้วครับทะเลชะอำครับที่น่าประทับใจคือมันเสร็จนะครับทุกคน3 2 1โอ้โหแน่นแต่ว่าต้องทั้งถาดออกโอ้หงายไปเลยหงายเลยนี่เฮ้ยใช้ได้มันไม่ได้แบบเลเยอร์ชิปเจ๊งจนลอยไม่ได้หรือว่าแบบหัวขาดหัวตันอะไรต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นได้อันนี้มันไม่เป็นครับต้องเทสอีกอย่างนึงก็คือเทสลอยน้ำนะครับใช่ครับดูว่าตรงเนี้ยน้ำมันจะเข้าได้ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือแต่เราพาน้องเป็นขับทะเลแล้วแหละที่เราต้องทำโอเคครับปริ้นเสร็จมาแล้วนะออกมาแล้วแต่ว่าถ้าผมเอาไปวางเลย
มันน่าจะคว่ำนะครับเพราะว่าคลื่นมันแรงมากเลยนะถ้าเปรียบเทียบอะคลื่นคือสูงกว่าเรือลำนี้อีกยังไงคว่ำแน่นอน ผมก็เลยจะแก้ปัญหาโดยการอาจจะขุดหลุมเล็กๆเพื่อให้น้ำทะเลเข้ามาแล้วมันนิ่งหน่อยแล้วก็ดูซิว่ามันจะลอยได้ไหมนะครับ ขุดลึกแน่ๆอันนี้ พี่เล่นติ๊กต็อกไหม ไม่เล่นเล่น YouTube TikTok ก็เล่นนะ แสดงว่าพี่เล่นทุกอย่าง ได้หมดเลย ครับลอง พี่เล่นทุกอย่างเลยเอาอยากลองเล่นไหมเอาแต่ทรายเดียวน้ำ ขุดหลุมแม่น้ เอาทรายกลับเข้ามาในหมดแล้วเอาหนีแล้วแผนการใช้แรงงานเด็กของผมไม่เวิร์คครับผมโอ้ได้ยังมาดิสำเร็จแล้ว มันเกือบหล่นแต่มันไม่หล่น มันได้ ว้าว amazing เฮ้ย ว้าว amazing ข้อสรุปคลิปนี้นะครับก็คือว่าเราสามารถพิมพ์เรือบนรถได้จริงๆนะครับ มันสักเซสเพราะว่าเราสามารถลอยมันได้โดยที่มันไม่รั่ว จากที่ได้รับ challenge จาก Toyota มาตอนแรกผมก็สงสัยนะ ว่ามันจะนุ่มแบบที่เขาว่าจริงเหรอ แต่พอพิสูจน์ด้วยการทดลอง 3D print บนรถขณะขับดูเนี่ย ตอนนี้ผมก็เชื่อแล้วแหละ ว่าเจ้าตัว Superflex Suspension ใน Hilux Revo DP Runner ที่ออกแบบเนี่ย และช่วงล่างมาดีกว่าเดิมเนี่ย นุ่มหนึบยึดเกาะถนนได้ดีจริงทำให้การทดลองครั้งนี้เลยประสบความสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ